พูดถึงเรื่องสติในอิริยาบถเป็นเรื่องแทรกเข้ามาไม่ใช่อานาปานสติแต่ต้องปฏิบัติที่เราปฏิบัติด้วยกันแล้วก็จะต้องรู้จักปฏิบัติไปตั้งแต่แรกตอนแรกๆจะไปพูดตอนสุดท้ายของอานาปานสติมันก็ไม่ถูกเพราะเดี๋ยวนี้ต้องปฏิบัติแล้วตัวการปฏิบัติอานาปานสตินั้นทำในอิริยาบถนั่งแต่ที่จะนั่งอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ไหวผู้ปฏิบัติอานาปานสติมันก็จะต้องเรียนอิริยาบถนี่จึงเป็นสิ่งที่ต้องรู้พร้อมกันอีกทางหนึ่งก็เป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติเป็นประจำแม้ว่าไม่ได้ปฏิบัติอานาปานสติแต่เดี๋ยวนี้ปฏิบัติอานาปานสติจำเป็นจะต้องเรียนอิริยาบถจึงขอนำมาพูดเลยในระหว่างที่ปฏิบัติอานาปานสตินั้นมีการเปลี่ยนอิริยาบถจากอย่างหนึ่งไปสู่อย่างหนึ่งก็เพราะว่าเราจะนั่งอย่างเดียวไม่ไหวแล้วมันก็ต้องมีการเดินถ้าเป็นการปฏิบัติครบชุดตลอดเวลาทั้งวันนั้นมันก็ต้องมีการเดินยืนนั่งนอนนั่งปฏิบัติอานาปานสติทั้งวันมันก็ไม่ไหวมันก็ยังต้องเปลี่ยนด้วยการเดินสลับด้วยการเดินเพื่อแก้ไขเหตุความช่วยครบหรืออะไรก็ตามหลักใหญ่ของมันก็มีอยู่ว่าจะต้องมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างเดียวกันกับการกำหนดลมหายใจเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นการกำหนดที่อิริยาบถนั้นแล้วแต่ว่ากำลังอยู่ในอิริยาบถอะไรแล้วมันก็ยังคาบเกี่ยวไปถึงว่าจะดูธรรมะบางอย่างพร้อมกันไปในขณะที่เปลี่ยนอิริยาบถเช่นความไม่คิดเป็นต้นจะต้องฝึกความรู้สึกตัวทั้งก่อนแต่ที่จะเปลี่ยนแต่กำลังเปลี่ยนแต่แม้เปลี่ยนเสร็จแล้วมานั่งอยู่จะเปลี่ยนเป็นลุกนี่ก็จะต้องรู้สึกตัวสมบูรณ์ก่อนที่จะลุกเลยแล้วกำลังลุกอยู่แม้แต่ลุกเสร็จแล้วก็เรียบร้อยรู้สึกตัวไม่ขาดตอนเช่นเดียวกับว่ากัดไม่ปล่อยเหมือนกันนะอิริยาบถกำลังเป็นอย่างไรก็ติดตามไปตามอิริยาบถนั้นๆในลักษณะมันก็วิ่งเหมือนก็วิ่งตามหรือกัดไม่ปล่อยที่เกี่ยวกับอานาปานสติแม้ว่าจะเรียนอิริยาบถอย่างไรก็ไม่สูญเสียไปในส่วนอานาปานสติแม้จะเปลี่ยนอิริยาบถอยู่ทางสติในลมหายใจก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีสมาธินั่นมันก็มี
เหลืออยู่ในลักษณะที่เป็นผลเป็นความรู้สึกเป็นสุขความรู้สึกพอใจความรู้สึกสงบอะไรก็ยังเหลืออยู่แม้ว่าจะได้เปลี่ยนอิริยาบถแล้วอย่างที่ภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่าแรงเฉื่อยหรือโมเมนตัมมันก็เหลือติดมาถึงอิริยาบถที่เปลี่ยนใหม่มันกำลังมีความสุขใจในอิริยาบถในอานาปานสติมันจะลุกขึ้นเดินมันก็ยังมีความรู้สึกเป็นสุขนั้นเหลือติดมาอยู่เรื่อยไปนี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่ารักษาไว้ได้รักษาไว้ได้บาลีเรียกอย่างน่าอัศจรรย์เรียกว่าของคิดไปเลยเมื่อมีความรู้สึกที่เป็นฌานเป็นสมาธิเหลืออยู่เป็นแรงเฉื่อยที่เนี่ยถ้ามาเป็นอิริยาบถเดินก็เรียกว่าที่เดินทิพย์จงกรมทิพย์ถ้ามานั่งก็เป็นที่นั่งทิพย์ถ้ามานอนก็เป็นที่นอนทิพย์จะไปยืนก็เป็นที่ยืนทิพย์เพราะในเวลานั้นมีเรื่องของสมาธิผลของสมาธิอันเหลืออยู่เมื่อคนนั้นไปรักษาไว้ได้น่าจะมาเปลี่ยนเป็นอิริยาบถเดินแล้วไปรักษาความรู้สึกเหล่านี้ไว้ได้มันก็เป็นการฝึกที่ดีเลิศที่ไม่ขาดตอนที่ไม่ขาดสายทีนี้เราก็มีเรื่องอิริยาบถเป็นหลักอิริยาบถที่เป็นหลักอย่างไรก็คือเดินยืนนั่งนอนเดินยืนนั่งนอนนอกนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งย่อยเช่นจะรับประทานจะฉันอาหารจะอาบน้ำจะพูดจะตายจะละสาวอะไรแน่แต่ว่ามันจะทำอิริยาบถอะไรก็รักษาความรู้สึกที่เป็นสมาธินั้นไว้ได้ดีที่สุดไม่ได้กลายเป็นโลกทิพย์คือทั้งหมดกลายเป็นของทิพย์ครับนี่จึงต้องรู้สำหรับเปลี่ยนอิริยาบถให้สำเร็จประโยชน์ไม่ให้เป็นอันตรายแก่สิ่งที่กำลังปฏิบัติอยู่โดยเฉพาะคืออานาปานสตินั่นเองที่รู้ว่ามันคาบเกี่ยวกันอยู่อย่างนี้ทีนี้ก็จะพูดถึงการเปลี่ยนการปฏิบัติในส่วนอิริยาบถโดยเฉพาะรู้เป็นหลักไว้จะได้ใช้ปฏิบัติแทรกแซงเมื่อไรก็ได้อย่างเราไปปฏิบัติที่สวนนอกแต่เราก็ยังต้องมีการเดินมาที่นี่จะต้องใช้วิธีของอิริยาบถเกี่ยวกับการเดินตลอดเวลาที่มาที่นี่หรือไปที่ไหนก็ตามเรื่องอิริยาบถโดยเฉพาะนั่นก็ว่ามีสติสัมปชัญญะรู้สึกต่ออิริยาบถนั้นโดยเฉพาะมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมะอยู่ในตัวมันเองแล้วมันก็ยังเป็นประโยชน์ส่งเสริมแก่ธรรมะที่เนื้อขึ้นไปเช่นการรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้นถ้าเรามีอิริยาบถถูกต้องตามหลักของปฏิบัติอิริยาบถมันก็เป็นการปฏิบัติ
สมบูรณ์ที่สุดอยู่อย่างหนึ่งอย่างนี้ขอบอกว่าไอ้หลักใหญ่ที่สุดคือว่าไม่ว่าจะปฏิบัติอะไรเรื่องไหนที่ไหนอย่างไรก็ตามมันมุ่งหมายจะรู้เรื่องอนัตตาเป็นหลักสำคัญเพราะว่ากิเลสดับทุกข์ได้เพราะการรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถอะไรก็ไม่เสียโอกาสในการที่จะศึกษาเรื่องอนัตตารู้ไว้เป็นหลักทั่วไปอย่างนี้การรู้สึกอนัตตาเป็นต้นนี่รู้สึกอยู่ทุกอิริยาบถหนึ่งและทุกส่วนย่อยหรือส่วนที่มันแยกออกไปของอิริยาบถนั้นเช่นเรียกว่าเดินนี่มันก็เป็นอิริยาบถหนึ่งแต่อิริยาบถเดินเป็นต้นนี่อาจจะแยกได้เป็นส่วนน่าจะก้าวขาครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะถึงแม้จะก้าวขาครั้งหนึ่งมันก็ยังมีแยกออกไปให้ละเอียดเช่นว่ารู้สึกว่าจะเดินรู้สึกว่ายกขาให้ยกขาขึ้นมาแล้วก็เสือขาไปข้างหน้าแล้วก็จะเอาขาลงมันก็เป็น3จังหวะนะบางทีมันจะทำให้ละเอียดกว่านั้นก็ได้รู้สึกว่าจะเดินเตรียมยกขาขึ้นมสุดแล้วก็เสือกไปข้างหน้าค่อยๆก็สุดแล้วก็จะเตรียมจะลงให้ขาลงนี่ระยะสั้นๆเหล่านี้เรียกว่าส่วนย่อยของอิริยาบถที่เราแยกมันถ้ามีสติสัมปชัญญะทุกส่วนย่อยก็เท่ากับรู้ทั้งหมดเลยรู้ละเอียดทั้งหมดนี่ก็เป็นเคล็ดเป็นอุบายที่จะทำให้เรียกว่าอัดเข้าไปอัดความรู้เรื่องอนัตตาเป็นต้นเข้าไปเต็มที่เลยไม่ยอมผ้าไม่ยอมทุกเส้นได้เนี่ยมันจึงจะถึงที่สุดที่นี่มีเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจเป็นพิเศษหน่อยก็คือเรื่องว่ามีคนคิดเรื่องหนอขึ้นมาเนี่ยดีเหมือนกันถ้ารู้จักใช้ถ้าใช้ผิดก็เสียเรื่องหนอถ้าใช้ผิดก็เสียถ้ารู้ใช้ถูกก็จะมีประโยชน์คือมันเป็นเรื่องเน้นด้วยความรู้สึกว่าหนอนะแต่มันต้องระวังว่าเน้นในทางมีตัวตนหรือเน้นในทางไม่มีตัวตนเดินหนออย่างนี้ไอ้คนที่ไม่รู้อะไรเน้นไปตามความรู้สึกว่ากูเดินหนอกลายเป็นกูเดินหนอตั้งผมเน้นกูขึ้นไปไปยึดมั่นในการเดินยึดมั่นในตัวกูผู้เดินหนออย่างนี้มันผิดอย่าสอนกันหยาบว่าเดินหนอต้องอธิบายให้เข้าใจว่าไอ้หนอเช่นนั้นมันเน้นความมีตัวตนหรือเน้นความยึดมั่นในสิ่งนั้นไอ้หนอที่ถูกต้องมันมาจากความรู้ที่รู้แล้วมันเป็นอะไรคือรู้ว่าเดินนี่เป็นเพียงอิริยาบถเคลื่อนไหวของร่างกายตามธรรมชาติไม่มีตัวกูผู้เดินนี่เรียกว่าจะเดินด้วยจิตว่างก็ได้ไม่มีตัวกูผู้เดินรู้สึกแต่ว่ามันเป็นเพียงอิริยาบถอันหนึ่งเป็นไปตามกฎธรรมชาติเท่านั้นหนอทีนี้มันยาวนะก็คือสักว่าอิริยาบถเดินเท่านั้นหนอสักว่าอิริยาบถเดินเท่านั้นหนอ
ไม่ใช่ว่ามีตัวกูให้มีหรือตัวกูผู้เดินอะไรทำนองนั้นแต่สักว่าเป็นอิริยาบถเดินเท่านั้นหนออย่างนี้มันก็ยาวนะมันก็ยังยาวนะลบเนี่ยเดินหนอคำว่าเดินหนอหมายความว่าสักว่าอิริยาบถเดินเท่านั้นหนออย่างนี้ว่าหนอถูกหนอถูกหนอผิดนั่นทำแต่ตามความรู้สึกตามมันความนึกของคนที่ไม่รู้อะไรว่าเดินหนอเดินหนอเดินหนอมันเน้นว่ากูเดินหนอแต่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่าสักว่าอิริยาบถเดินเท่านั้นหนอมันเน้นความที่ไม่มีกูผู้เดินไม่มีกูผู้เดินมีแต่การเดินหรืออิริยาบถเดินนี่อย่างนี้เรียกว่าหนอถูกยืนมาเหมือนกันสักว่าอิริยาบถยืนเท่านั้นหนอเรียกว่ายืนหนอไม่ใช่กูยืนหนอมันจะมีผลตรงกันข้ามไปคนละทิศละทางทางหนึ่งมันจะย้อมหนักเข้าไปว่ามีกูผู้เดินหรือมีกูผู้นั่งทางหนึ่งมันจะสลายเข้าไปว่าไม่มีกูผู้เดินผู้นั่งมีแต่อิริยาบถนั่นเท่านั้นหนอนั่งก็เหมือนกันนอนก็เหมือนกันนี่เป็นคำสติเลยไปถึงเรื่องอนัตตานั่งอยู่นี่ด้วยความรู้สึกว่าเป็นอิริยาบถอันหนึ่งเท่านั้นเนาะก็เป็นนั่งด้วยจิตว่างนั่งด้วยจิตว่างไม่มีอนัตตาซ้อมความไม่มีอนัตตาตลอดเวลานอนเหมือนกันมีสติสัมปชัญญะเป็นอิริยาบถหนึ่งเท่านั้นหนอกำหนดอยู่อย่างนี้มันก็ไม่หลับมันก็ไม่ชวนหลับไปเสียมันก็กำหนดเพราะว่ามันบางทีมันก็ต้องนอนนี่ยังไม่หลับมันก็กำหนดอย่างนี้ถ้าว่าจะหลับมันก็ปล่อยมันหลับโดยที่สติมันไม่ขาดตอนสติมันก็มีจนกระทั่งถึงหลับพอหลับแล้วก็แล้วไปก็ลุกมามันก็มีสติต่อไปอีกนอนคือมันในอิริยาบถนอนมันก็เป็นอย่างนี้ฝึกไว้ว่าแม้แต่นอนก็นอนอย่างที่ไม่สูญเสียสติไม่ขาดสติเพราะมีสติจนกระทั่งเวลาหลับแล้วมันไม่ทำอะไรพอตื่นมามันจะทำอะไรอีกมันก็ต้องกำหนดอีกนี่เรียกว่าติดต่อตัวของสติได้เหมือนกันคำว่าหนอนี่สมาธิแบบยุบหนอพองหนอก็ทำกันมากถ้าเรามีอานาปานสติสมบูรณ์แบบนี้แทนแบบยุบหนอพองหนอเพียงแต่ขอยืมหนอมาใช้หน่อยแล้วแต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ใช้ก็ได้หนอไม่ใช้ก็ได้ถ้าไม่ชอบแต่ที่จริงมันเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกอำนวยความง่ายได้มากเหมือนกันบางทีจะเลือกแต่คำว่าหนอก็หนอคำเดียวก็ได้คำนี้หนอคำนั้นหนอไม่มีการเดินไม่มีอะไรก็ได้คือว่าจะไม่ยึดถือในการนั่งนอนยืนเดินได้อีกก็ยิ่งดีหากว่าอิริยาบถหนึ่งเท่านั้นหนอไม่อยากจะเป็นยืนเป็นเดินเป็นนั่งนี่ก็ยิ่งดีหากว่าอิริยาบถหนึ่งเท่านั้นหนอมันจะเคลื่อนไปเปลี่ยนไปอย่างไรที่ไหนก็หากว่าอิริยาบถหนึ่งเท่านั้นหนอเดินจากที่นี่กว่าจะไปถึงสวนนอกก็ทำได้มากทีเดียวถ้าใครทำได้โดยไม่ขาดตอนมันก็เก่งมากนี่ก็มันมีอะไรแปลกทีนี้ก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเอาสติอันไหนมาระวังความปลอดภัยนะเรื่องนี้ไม่ต้องกลัวจิตใจมันเร็วมากมันสำคัญมากถ้ามันจะกำหนดอยู่อย่างนั้นถ้ามีอะไรเข้ามาอันตรายมันก็ยังหลีกได้ไม่ต้องกลัว
โดยไม่ต้องสูญเสียความกำหนดธรรมะที่กำหนดอยู่ในใจนี่จิตมันเร็วมากที่จะทำได้อย่างนี้เหมือนกับว่าเราถูฟันไปพลางเนี่ยจิตใจก็คิดถึงอะไรก็ได้แล้วก็ยังถูฟันได้ไม่ถูผิดถูกก็ถูอย่างถูกสติก็ทำได้ในการถูฟันในการคิดนึกอะไรได้เพราะว่าจิตมันเป็นของไวมันติดต่อกันได้ไวเราก็จะเดินได้โดยปลอดภัยไม่ชนไม่หกล้มไม่ถูกรถทับไม่ถูกนะไม่ใช่เดินอย่างหลับตามันเดินอย่างลืมตาแล้วมันเดินด้วยสติบางทีมันจะละเอียดละออดีกว่าที่ทีนี้ก็มีถึงว่าไม่สูญเสียผลอย่างเดียวกันในการปฏิบัติวิปัสสนาแล้วก็มีการศึกษาแต่ความรู้แจ้งในอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ทุกขั้นตอนหายใจอยู่อย่างไรมันก็รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาของลมหายใจอย่างนี้มาเดินยืนนั่งนอนอยู่ก็ไม่เสียความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ทุกขั้นตอนด้วยเหมือนกันคือมันอยู่ในหนอนั่นแหละในคำว่าหนอถ้าฉลาดก็แปลความหมายคำว่าหนอมันหนออะไรมันหนอในความรู้สึกที่เห็นจริงที่เห็นแจ้งเห็นจริงไอ้หนอในระบบเดินก็ได้แต่มันก็หนอในความรู้สึกว่าที่เดินนี่มันก็คือไม่เที่ยงอย่างหนึ่งแล้วก็มันไม่ใช่กูเดินมันไม่ใช่กูเดินมันหนอในอนัตตาอยู่ด้วยกันกระทั่งว่ามันจะเห็นว่าอนิจจังนี่มันมีความทุกข์อยู่ในตัวก็เลยเห็นได้ทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นความรู้สึกส่วนลึกที่นำมาย้อมแก่จิตใจให้มีสติปัญญาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามากกว่าธรรมดามากกว่าธรรมดาเป็นเรียกว่ามันรู้สึกต่ออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นทุกอิริยาบถทุกเวลาทุกสถานที่แล้วมันทุกวินาทีหรือทุกครั้งที่หายใจออกเข้าแล้วก็ทุกกระเบียดนิ้วทุกกระเบียดนิ้วของเล็กที่สุดทุกวินาทีทุกกระเบียดนิ้วมันรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวทั่วพร้อมถ้าปฏิบัติชนิดที่มันแยกซอยละเอียดออกไปซึ่งจะต้องกินเวลาพอใช้กันกว่าจะทำได้ที่นี่ก็จะพูดถึงการแยกซอยจำแนกแยกซอยออกไปให้มันเป็นส่วนน้อยยกตัวอย่างอิริยาบถเดินอย่างที่พูดแล้วเมื่อกี้ว่าแยกปล่อยออกไปได้เท่าไรมันก็เท่ากับศึกษาอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นด้วยเหมือนกันเดินเดินนี่คือหนึ่งอิริยาบถแยกกันเป็นสองยกเหยียดมันก็จะสองกัน
ถ้าจะแยกให้มันยกขึ้นมาแล้วย่างออกไปแล้วเหยียบลงไปมันก็เป็นสามเลยยกขึ้นมาเตรียมที่ย่างออกไปก็ย่างออกไปก็ลงก็เป็นสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วแต่ตลาดแค่สี่หรือห้านี่ก็มากพออยู่แล้วยกหนอย่างหนอเหยียบหนอยกหนอจะย่างหนอย่างหนอเหยียบหนอยกหนอสุดแล้วจะย่างไปก็เกียบไปข้างหน้าก็หยุดแล้วจะลงหนอก็ลงแล้วถึงแล้วยกหนอยกขึ้นแล้วย่างไปแล้วหยุดแล้วจะลงหนอก็ลงหนอนี่แล้วแต่จะแยกออกไปมันมากแต่ก็ไม่ใช่ทำให้มันเกินกว่าเหตุหรือแกล้งทำมันลำบากเอาตามสมควรเขาก็นิยมกันเพียงว่ายกย่างเหยียบความรู้สึกอย่างเดียวกันความรู้สึกสักว่าอิริยาบถไม่มีตัวผู้เป็นอนิจจังเพราะเปลี่ยนแปลงเป็นทุกขังเพื่อต้องตนเป็นอนัตตาเพราะบังคับไม่ได้ที่จะยืนจะรู้สึกว่าจะยืนแล้วก็กดขาลงไปแล้วก็ยืนขึ้นมาแล้วยืนแล้วยืนเสร็จแล้วเป็นสามจังหวะอย่างนี้ก็ได้จะเดินแล้วก็จะยืนแล้วก็จะนั่งนี่พอจะเปลี่ยนจากเดินมาเป็นนั่งก็รู้อย่างเดียวกันก่อนที่จะเปลี่ยนจากนั่งไปเป็นเดินนั่งแล้วรู้สึกว่าจะยืนรู้สึกว่าจะยืนซะก่อนแล้วถึงยืนแล้วก็ยืนขึ้นไปแล้วก็ยืนแล้วไม่ยืนอยู่แล้วจะนั่งลงก็รู้สึกว่าจะนั่งแล้วก็ลงมาแล้วก็นั่งแล้วก็รู้สึกจะนอนกันอย่างนี้มันก็จะนอนใครจะนอนโดยวิธีที่สะดวกอย่างไรก็ว่าจะนอนมันก็มือค้ำหนอแล้วก็เอ็นตัวลงไปหนอก็ตึงที่นั่นถึงพื้นหนอถ้านอนมันก็ไม่ได้ทำเล่นใครไม่รู้เรื่องก็คิดว่าคนบ้าแต่ที่จริงมันไม่ใช่คนบ้าแต่มันคนที่กำลังฝึกอะไรอยู่อย่างมีเคล็ดมีเทคนิคนอกนั้นก็มันจะต้องทำการฉันก็สำคัญมีปัจเจเวกเกี่ยวกับการฉันอยู่โดยไม่ขาดนิยะนั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำโดยทั่วไปเป็นปัจเจเวกภาวนานี่เฉพาะอิริยาบถฉันก็รู้สึกว่าจะฉันเตรียมตัวที่จะฉันรู้สึกตัวพร้อมจะฉันไม่ใช่ให้ความหิวพาไปไม่ได้เราทำทุกอิริยาบถเลยเอาบาตรมาเอาบาตรที่มีอาหารมานั่งวางลงอย่างไรจะหยิบอย่างไรจะทำอย่างไรให้เป็นคำแล้วจะใส่ปากอย่างไรก็แล้วก็อ้าปากแล้วก็ใส่ปากแล้วก็เคี้ยวอย่างมีความรู้สึกทุกครั้งที่เคี้ยวแล้วก็ต้องกลืนอิริยาบถที่ถูกย่อยละเอียดออกไปในเรื่องกินนี่มันตัวเรื่องอาบในลำธารหรืออาบในห้องน้ำก็ดูเองมันจะเข้าไปเตรียมจะอาบน้ำแล้วก็มันจะหยิบขันน้ำหรือว่าจะเปิดก๊อกน้ำมันก็แล้วแต่เรื่อง
มันรู้สึกตัวตั้งแต่แล้วเข้าไปกระทั่งปรับท่าปรับคอนั้นแล้วก็ตัดรถก็ตัดรถด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็รถลงไปด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็รู้สึกในน้ำความเย็นของน้ำด้วยสติสัมปชัญญะตลอดเวลาเหล่านั้นถ้าเป็นนักเลงมันก็รู้สึกในความเย็นของน้ำรู้สึกในความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงในเวทนาในอะไรที่มันเกิดขึ้นมันละเอียดออกไปต่อเมื่อเป็นผู้รอบรู้ในเรื่องนั้นแล้วก็จะทำได้เดี๋ยวนี้ใหม่นักคงจะทำไม่ได้แต่ถ้ามันมีความรู้สึกอะไรได้บ้างก็รู้เลยว่ามันรู้สึกอย่างนั้นมันรู้สึกอย่างนั้นอย่าปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่รู้สึกโดยไม่รู้สึกเสียก่อนนี่มันก็เรียกว่าทียึดแล้วก็ไม่ละจากกันนั่นเรียกว่ากัดไม่ปล่อยมันรู้สึกอยู่ไปตลอดเวลารู้สึกไปตลอดเวลาคำว่ากัดไม่ปล่อยนี่มันเป็นหยาบคายแต่ว่ามันมีความหมายเต็มที่มีสติติดไปกับอารมณ์หรือนิมิตที่ปฏิบัติมันก็เป็นการถูกต้องไปหมดนี่ถ่ายจาระก็เหมือนกันถ้าเป็นนักปฏิบัติมันก็ต้องทำอย่างเดียวกันแหละถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติมันก็ทำอย่างที่เคยมาแล้วนั่นแหละอย่างเด็กๆทำนี่มันก็ไม่ต้องมีรู้เรื่องอะไรหรืออันธพาลทำมันก็จะโมโหโทโสหรือมันก็โกรธใครด่าแช่งใครไปทะเลาะกับอุจจาระก็ได้ถ้ามันมีโรคภัยไข้เจ็บมันถ่ายไม่สะดวกมันก็สูญเสียสติสัมปชัญญะมันมีเคล็ดนะอุจจาระนี่แปลกถึงเวลาถ่ายแล้วมันไม่รู้สึกแค่ว่าจะถ่ายนี่ก็พยายามให้ถ่ายจนได้ถ้าไม่งั้นยุ่งหมดเลยมันจะเกิดไม่เป็นระเบียบขึ้นมาแล้วมันจะยุ่งจนลำบากเรื่องถ่ายพยายามถ่ายมันเป็นระเบียบจะอิริยาบถไหนจะเข้าไปในห้องถ่ายด้วยจะนั่งลงไปจะทำอะไรก็ทำด้วยสติสัมปชัญญะหมดให้มันถูกต้องให้ไม่สูญเสียวินัยเกี่ยวกับการถ่ายแล้วก็มีธรรมะที่เกี่ยวกับการถ่ายนั่นอย่าประมาทอวดดีไปในเรื่องถ่ายจาระก็มันยังมีทั้งธรรมะยังมีทั้งวินัยอย่างวินัยก็ศึกษาเกี่ยวกับปฏิบัติอย่างไรจะไม่ทำผิดทั้งในวินัยและทั้งส่วนธรรมะเมื่อถ่ายจาระเบ่งแรงนั่นมันจะเพียงแต่ผิดวินัยมันให้โทษนะไอ้วินัยที่มันเกิดขึ้นนี่ก็เพราะมันมีโทษในการเบ่งแรงพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติวินัยข้อนี้เป็นเสรียะไม่เบ่งแรงมันให้โทษให้มันชวนให้เป็นฤทธิ์ดวงหรือเป็นอะไรง่ายก็ได้เป็นโรคชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้นี่ก็พยายามมันก็หลอกโยนมันค่อยๆออกมาบางทีก็เสียเวลามากกว่าธรรมดาก็มีแต่นานไปก็ค่อยๆชินเมื่อถ่ายจาระเป็นระเบียบกำหนดเวลา2 เวลาอย่างนี้ก็ทำได้มันต้องออกก็ได้จะปล่อยไปตามเรื่องมันไม่เป็นระเบียบที่มันไม่ถ่ายวัน2 วันก็ได้ที่นี่อะไรจะพูดก็รู้สึกแล้วก่อนว่าจะพูดเรื่องอะไร
ก็ระวังวินัยเหมือนกันนะอย่าไปพูดหยาบคายอย่าไปพูดสิ่งที่ไม่ควรจะพูดต้องมีการควบคุมไม่พูดขัดแย้งไม่พูดอะไรนี่เป็นส่วนวินัยแล้วก็พูดด้วยสติสัมปชัญญะทั้งโดยพยัญชนะและโดยความหมายระวังพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพสติสัมปชัญญะระวังพูดแต่เรื่องที่ควรจะพูดอย่าอวดดีอยากจะอวดแล้วก็พูดไปนี่มันเพ้อเจ้อมันก็การป้องกันเลยทำเลวร้ายได้ทั้งส่วนวินัยและทั้งส่วนธรรมะนี่เรียกว่าจะพูดนี่ยกตัวอย่างมาคราวนี้เรื่องอื่นๆก็ไปเทียบเคียงเอาเองจะไปทำอะไรที่ไหนในบาลีมีถึงว่าจะนิ่งหรือทำไปจะนิ่งก็จะหยุดพูดมีสติสัมปชัญญะหยุดควรหยุดเมื่อไรหยุดอย่างไรก็หยุดนี่กันว่าทุกอิริยาบถเลยทุกอิริยาบถเลยเพราะนั้นก็ไม่สูญเสียความรู้เรื่องอนัตตาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันจะเลยไปถึงสุดยอดของไอ้อัตตานี่ถ้าปฏิบัติอยู่ในเรื่องอิทัปปัจจยตามันก็จะเห็นชัดยิ่งขึ้นเลยการเปลี่ยนแปลงอิริยาบถทุกขั้นตอนมันเป็นอิทัปปัจจยตาเดินจากอย่างนี้ไปสู่อย่างโน้นมันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เปลี่ยนการเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยนี่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาศึกษาอิทัปปัจจยตาในตลอดเรื่องหรือตลอดระยะที่มันเปลี่ยนศึกษาธรรมจิตตาโอ้นี่มันต้องเป็นไปตามธรรมดาจริงเลยต้องเดินยืนนั่งนอนต้องกินต้องอาบต้องถ่ายต้องคือจะพิจารณานิยามธรรมมันเป็นกฎบังคับของใครไม่รู้ของพระเจ้าหรือของอะไรอย่าไปตั้งแต่ว่าเป็นกฎธรรมชาติที่มันจะต้องทำให้ถูกต้องนี่ฉะนั้นจะเกิดเรื่องนี้จะทำให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติธรรมนิยามแต่กฎของธรรมชาติธรรมะธรรมชาตินิยามเป็นบทบัญญัติคือกฎนะทีนี้ก็จะเห็นสุญญตาก็ต้องกำหนดความไม่ใช่ตัวตนอยู่ทุกหนอสุญญตาว่างจากตัวตนนั่นมันสูงสุดโอ้มันเช่นนี้เองตถาตาที่จะรักษาอาธรรมยตาไว้ได้ไม่ถูกอะไรไม่ถูกปัจจัยอะไรปรุงแต่งไม่ถูกอารมณ์ข้างนอกปรุงแต่งไม่ถูกอารมณ์ข้างในปรุงแต่งไม่เกิดกิเลสตัณหาปาทานปรุงแต่งนี่สุดเนี่ยมันก็สุดแค่ธรรมยตาอธิบายนี่มันมากไปแล้วมันสำหรับผู้แตกฉานในธรรมะที่จะปฏิบัติได้อย่างนี้ไอ้แรกทำอย่างนี้คงจะทำไม่ได้แต่ก็ควรจะรู้ไว้ว่ามันทำได้ถึงอย่างนี้พื้นฐานของการปฏิบัติสมจรรย์มันมีหัวใจอยู่ที่เห็นอนัตตาเป็นการเห็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลามันประเสริฐสุดด้วยสติสัมปชัญญะเป็นสิ่งที่อำนวยให้ทำได้เพราะมีสติสัมปชัญญะเราจึงฝึกสติสัมปชัญญะพร้อมกันไปในตัวกับสิ่งที่เราต้องการจะให้มีนี่ถ้ามีสติสัมปชัญญะในอะไรก็ฝึกสิ่งนั้นไปพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะท่านจึงฝึกไปตั้งแต่ว่าหายใจตั้งแต่ว่าเดินยืนนั่งนอนกระทั่งว่าอิริยาบถนี่ทำไมต้องพูดเรื่องอิริยาบถซึ่งมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหากแล้วก็ใหญ่โตเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องเปลี่ยนอิริยาบถ
ว่าจะปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยจะทั้งวันทั้งคืนนี่มันก็ต้องมีการเปลี่ยนอิริยาบถโดยต้องรู้มันจะด้วยต้องปฏิบัติมันจะด้วยนี่ขอให้ให้ชัดว่าไปปฏิบัติภาวนาไปเจริญภาวนานั่นมันมีกี่เรื่องมันมีอย่างไรหัวใจของเรื่องเราจะปฏิบัติอานาปานสติเมื่ออานาปานสติมันดึงเข้ามาประกอบด้วยได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอิริยาบถมีสติในอิริยาบถก็ทุกอิริยาบถที่มีอานาปานสติภาวนาถ้าติดใจในอานาปานสติภาวนาขั้นใดขั้นหนึ่งอยู่ไม่ยืนอยู่ยืนพิงต้นไม้อยู่ยืนอยู่ก็ทำได้ไปยืนหายใจอยู่ก็ทำได้ไปยืนดื่มปีติปราโมทย์อยู่ก็ทำได้แม่นอนอยู่ก็ทำได้ถ้าเดินอยู่เนี่ยก็ถ้านักเลงก็ทำได้ถ้าเป็นนักเลงที่เก่งหน่อยก็ทำได้เหมือนกันเดินอยู่โดยไม่เสียอิริยาบถเดินนี่ใช้สติสัมปชัญญะในการเดินแต่จิตใจมันก็รู้สึกอานาปานสติข้อใดข้อหนึ่งได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นปีติและปราโมทย์นี่มันยิ่งง่ายทีปีติปราโมทย์นี่เป็นความเย็นความแห่งความรู้สึกครอบงำความรู้สึกให้ทำได้เช่นเดียวกันเราทำได้เมื่อเราเดินอยู่เราคิดนึกอะไรได้ไม่ใช่ไหมครับเช่นเราโกรธใครอยู่เมื่อเราเดินอยู่มันก็ยังโกรธนั่งอยู่ก็ยังโกรธนอนอยู่ก็ยังโกรธมันก็ทำได้ล้างหน้าล้างตาถูฟันอยู่จิตคิดนึกอะไรก็ได้กินอาหารอยู่จิตคิดนึกอะไรก็ได้มันเก่งขนาดนั้นนะจิตว่าดวงเดียวรู้สึกทีละอย่างก็จริงแต่มันไวมากจนสลับกันได้อย่างไม่รู้สึกที่เราก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในการมีสติสัมปชัญญะเป็นนายเหนือกิเลสเหนือนิวรณ์ได้เพราะการมีสติถ้าสติมันกำหนดอะไรอยู่นิวรณ์มันเข้ามาไม่ได้เลยมันจึงเรียกว่าสมาธิมันกำจัดนิวรณ์ไปในตัวนิวรณ์อะไรอยู่หายใจอย่างกายสิทธิ์ตัดติดทีเดียวนิวรณ์ก็เปิดนี้ไปหมดการไม่สัมภาพยาบาทีนะนิสาอุทธัจจะปุจิกามันจะมีสมาธิจริงหายใจทีเดียวเปิดนี้ไปหมดถ้ามันไม่มีสมาธิจริงก็ไล่ไม่ได้มันก็ไล่ไม่ไปดังนั้นจึงต้องมีการฝึกวสีทำงานอย่างยิ่งในการมีสติสัมปชัญญะให้อย่างยิ่งในการมีสมาธิให้อย่างยิ่งในการใช้ปัญญาด้วยสัมปชัญญะอย่างยิ่งนั่นก็เป็นประเด็นเคล็ดหรือเทคนิคที่ละเอียดละเอียดเหมือนกันไม่แค่วิชาการอย่างอื่นวิชากฎหมายวิชาอินจิเนียร์วิชามันมีเทคนิคที่ยิบละเอียดซับซ้อนอย่างไรให้เราทำอานาปานสติภาวนาก็มันก็มีอย่างนั้นใช่มันก็เก่งไม่แค่พวกเหล่านั้นแต่ถ้าว่ามันโง่มันทำส่งเดชมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันมันทำพอเป็นพิธีมันไม่มีอะไรเลยมันต้องทำถูกวิธีอย่างมีเทคนิคแล้วก็ต้องได้ประโยชน์แน่นอนนี่คือการประพฤติพรหมจรรย์ที่มันละเอียดมีผลเป็นนิพพาน
สมตามที่เรียกว่าเอกคตาจิตมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เรามุ่งหมายพระนิพพานเป็นเป้าหมายปลายทางโดยจิตทั้งหมดนี่มันมีเทคนิควิเคราะห์อย่างนี้ก็ต้องฉลาดให้พอกันนะทีนี้อีกทางหนึ่งก็มีการตระเตรียมตามสมควรจะเดินสะดวกที่เรียกว่าเดินจงกรมนะจริงๆก็คือเดินจงกรมก็แปลว่าเดินก็มีที่เหมาะสำหรับเดินกำหนดไว้ตรงนี้เหมาะหรือว่าตกแต่งเล็กน้อยเพราะว่าเดินสะดวกไม่มีอันตรายเพราะว่าเราจะต้องเดินมืดไม่ได้มีแสงไฟก็ยังเดินได้พวกที่ยึดมั่นถือมั่นเขาก็ทำทางเดินจงกรมเคยไปเห็นหล่อคอนกรีตเรียบร้อยสวยงามตามความต้องการแล้วก็เดินบนนั้นนี่มันมากไปเดี๋ยวพอต้องควรกันแล้วการเดินทางดินนี่ตรงนี้ทางนี้จากนี้ถึงนี่กำหนดว่าให้จัดเตรียมไว้กวาดไว้อะไรไว้ทุกอย่างก็มีการปรับเปลี่ยนให้เกิดความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติถ้าเป็นปรับเปลี่ยนถึงกระท่อมกระต๊อบกระทำได้สรุปความว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์อย่าทำไปเพื่อความครั้งความศักดิ์สิทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ดีกว่าคนอื่นรู้แต่เพียงว่าเป็นเกลือธรรมชาติเข้าถึงส่วนลึกของธรรมชาติพักล่วงเอาความลับของธรรมชาติใช้ให้เป็นประโยชน์แม่คนที่อยู่ที่บ้านที่เรือนนี้บ้านเรือนอยู่แล้วก็ขอได้มีสติสัมปชัญญะให้ทุกอิริยาบถทุกวินาทีเลยอยู่ในห้องทำงานอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องครัวอยู่ในห้องนั้นปฏิบัติได้ที่บ้านนั่นแหละเมื่อจิตจดจ่ออยู่ในการปฏิบัติแล้วอารมณ์อื่นมันก็ไม่รับเองแหละถ้าคุณมากำหนดอยู่ที่ลมหายใจมันก็ไม่ได้ยินเสียงอื่นที่มันมาอยู่ข้างๆเสียงแต่มันค่อนข้างจะทำยากสำหรับผู้ที่ยังไม่ทำได้ยังทำไม่ได้ยังไม่เก่งยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ชำนาญมันทำยากนี่จึงมักจะเน้นการหาสถานที่สงบสงัดแต่ที่ถือมากเกินไปไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ไหนทำที่ตรงนั้นให้มันสงัดปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดอะไรมันก็กลายเป็นสงัดกลายเป็นที่สงัดได้ตามที่ต้องการแม้ว่าเราเดินทางอยู่ในรถในเรือในอะไรเราก็ทำได้พระที่เป็นนักเลงบางองค์เขามีแว่นตาดำพอเขาจะไปทำในรถในเรือที่คนแน่นหักเด็กเขาสวมแว่นตาดำเพื่อไม่ให้คนเขาเห็นว่าทำอะไรนี่เกิดเรียกว่าดีเหมือนกันนะอาจจะดีเกินไปก็ได้ทำบ้านของคุณอยู่ข้างโรงสีคุณก็ปล่อยนกหวีดอยู่ข้างในฟังไม่ได้ยินเสียงเครื่องโรงสีที่อยู่บ้านติดกันอย่าไปทะเลาะกันให้อารมณ์แวดล้อมข้างนอกเหล่านี้เลยสำเร็จได้โดยมีสติสัมปชัญญะที่เข้มข้นคมเฉียบนั่นหมายความว่าเราได้พูดถึงอานาปานสติแล้วก็เลยพูดถึงอิริยาบถด้วยเพราะมันเนื่องกันเกี่ยวกันขอให้มีความรู้ความเข้าใจเอาไปใช้ได้แม้ที่อยู่คนอยู่บ้านอยู่เรือนยังไม่ได้บวชไม่ต้องเสียใจทำได้
ขอให้ทำกันแล้วกันทำได้ที่ไหนก็เป็นที่สงบสงัดขึ้นมาที่นั่นเองเก่งจริงทำกลางโรงละครมาทำได้นั่นขอยุติการบรรยายเรื่องผนวกนี่คืออิริยาบถปัฏฐะจะมาแทรกแซงในอานาปานสติสมควรแก่เวลาแล้ว1 ชั่วโมงแล้วขอยุติการบรรยาย